สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สนุกชาแนลอีกแล้วนะคะคอนเทนต์ที่นุกจะมารีวิวในวันนี้นะคะบอกเลยว่าต้องถูกใจสายนักอ่านหลายๆคนแน่นอนค่ะกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะมีบุ๊ก M7 นะคะหรือว่าก็คือเจ้าตัว e-reader นั่นเองค่ะ e-reader เนี่ยคืออะไรนะคะเรียกง่ายๆว่าก็เป็นเจ้าตัวเครื่องอ่านหนังสือ e-book หรือว่าอ่านไฟล์เอกสารต่างๆนั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวนี้นะคะจะดียังไงและก็น่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะซึ่งเจ้าตัว Mi Book M7 เนี่ยนะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ขยับขึ้นมาจากรุ่นเก่าอย่างเจ้า Mi Book M6 นะคะซึ่งความแตกต่างหลักๆเลยเนี่ยก็คือเขาจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นโดยที่รุ่นเก่าเนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่6นิ้วในขณะที่ตัวใหม่ M7 เนี่ยนะคะหน้าจอจะอยู่ที่ 6.8 นิ้วหรือว่าเกือบ7นิ้วกันเลยทีเดียวทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้ใหญ่และก็สะใจมากขึ้นค่ะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะได้มาในกล่องเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวสายชาร์จซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นหัวแบบ USB A to USB C ค่ะและแน่นอนค่ะในเรื่องของคู่มือการใช้งานหรือว่า Quick User Guide เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกอ่านทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนเลยค่ะและสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่อง e-reader หรือว่า Mi Book M7 ของเรานั่นเองค่ะโอเคค่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องของตัวดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ Mi Book M7 ตัวนี้นะคะก็ยังคงมาในโทนสีดำๆอมเทานิดๆนะคะเหมือนกับ Mi Book รุ่นอื่นๆเลยเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่ทำออกมาได้ดูดีเรียบง่ายแต่ก็ยังมีความน่าใช้อยู่นะคะขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้วเนี่ยเป็นขนาดที่นุกรู้สึกว่าหยิบจับใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างจะถนัดมือแล้วก็กำลังดีเลยค่ะแถมน้ำหนักของน้องคนนี้นะคะก็อยู่ที่235 กรัมเท่านั้นเองทำให้เขาตอบโจทย์ในแง่ของการพกพามากๆเลยค่ะฟีลลิ่งเวลาที่ถือเนี่ยนะคะก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเวลาที่เราถือหนังสือบางๆเล่มหนึ่งเท่านั้นเองค่ะโดยสวิตช์เปิดปิดนะคะก็จะอยู่บริเวณขวามือด้านบนตรงนี้ซึ่งน้องคนนี้นะคะนอกจากจะใช้ในการเปิดปิดเครื่องแล้วเนี่ยยังสามารถใช้งานในการสั่งการให้เครื่องเข้าสู่ Sleep Mode หรือว่าปลุกเครื่องก็ได้เช่นกันค่ะถัดมาบริเวณด้านข้างเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Previous and Next หรือก็คือการเปิดหน้าถัดไปหรือว่าย้อนกลับนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะใช้ในการพลิกหน้าหนังสือไปมาหรือจะใช้งานกับเมนูแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะแถมรุ่นนี้นะคะยังรองรับตัว Micro SD Card ที่ความจุสูงสุดถึง1 เทกันเลยทีเดียวค่ะในเรื่องของตัว Charging Port เนี่ยนะคะจะอยู่บริเวณข้างใต้ด้านล่างแบบนี้นะคะความจุแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 2,900 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานยาวๆแน่นอนค่ะด้วยความที่เขาเป็นหน้าจอแบบ e-ink เนี่ยในเรื่องของการกินพลังงานก็จะถือว่าต่ำแล้วก็น้อยมากๆเอาละค่ะทีนี้นะคะในส่วนของฟีเจอร์แรกที่นุกอยากจะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว Wallpaper Setting ค่ะตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกปรับได้ทั้งในส่วนของ Standby Wallpaper แล้วก็ Shutdown Wallpaper เลยค่ะสมมติว่าในโหมดของ Calendar นะคะนุกก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะให้โชว์เป็นแบบรายปีหรือว่ารายเดือนและในส่วนของ Shutdown Wallpaper เนี่ยนะคะเขาก็จะมีรูปต่างๆเนี่ยมาให้เราเลือกปรับได้เยอะพอสมควรเลยถือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยให้มีบุ๊กของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อแล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะอีกฟีเจอร์หนึ่งที่หนูชอบมากๆก็คือในเรื่องของตัว Display Style Setting นั่นเองค่ะตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ระหว่างโหมด Standard Display กับ Minimalist Display ในโหมดของ Standard เนี่ยนะคะเราก็เลือกได้ว่าอยากให้โชว์เป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน Store หรือว่าเป็น Read รายการที่เราอ่านค้างเอาไว้นะคะหน้าตาของเขาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะก็จะโชว์ในส่วนของหนังสือที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าอันนี้นะคะอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจสามารถเลือกปรับเปลี่ยนไปในส่วนของ Minimalist Display ได้ค่ะตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าอยากให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยโชว์เป็นแบบ 3x3 แถว 2x4 แถวหรือว่าอื่นๆนะคะหน้าตาก็จะดูมีความเรียบง่ายแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะในส่วนของฟีเจอร์การเชื่อมต่อเนี่ยเขาก็มีมาให้อย่างครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Bluetooth นะคะซึ่งมาเป็นแบบ Bluetooth 5.0 หรือว่าตัว Wi-Fi ซึ่งตัว Wi-Fi เนี่ยจะรองรับทั้งแบบ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz เลยค่ะโดยระบบปฏิบัติการของเจ้า Mi Book M7 เนี่ยนะคะเขาเป็นระบบปฏิบัติการแบบ Android 11 นั่นหมายความว่าเขาสามารถรองรับภาษาไทยได้แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการใช้งานเมนูในเครื่องเองหรือว่าจะเป็นการอ่านเมพอ่านนิยายภาษาไทยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะไฟล์ e-book ที่เขารองรับเนี่ยนะคะก็จะรองรับทั้งแบบ PDF แล้วก็ EPUB เลยค่ะแต่ว่าข้อดีของไฟล์ EPUB เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่เราสามารถปรับแต่งในเรื่องของตัวหนังสือได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดฟอนต์ขนาดตัวหนังสือรูปแบบการจัดหน้าหรือแม้แต่ตัวฟอนต์เองก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังมีในเรื่องของฟังก์ชัน Double Page หรือเรียกง่ายๆก็คือการสปลิตหน้าจอออกเป็น2ฝั่งช่วยให้เราได้ความรู้สึกเหมือนกับเวลาที่เราถือหน้าหนังสือจริงๆมากยิ่งขึ้นและก็ยังมีในเรื่องของตัว Auto Turn ด้วยนะคะ Auto Turn คืออะไรนะคะก็คือเอาง่ายๆว่าเราสามารถตั้งเวลาให้หน้าหนังสือเนี่ยพลิกไปหน้าถัดไปได้แบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดหน้าจอหรือว่ากดปุ่มด้านข้างเลยค่ะ
สมมุติว่าเรากินข้าวไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยก็จะได้ไม่ต้องคอยเสียเวลาเอามือมานั่งแตะหน้าจอนั่นเองค่ะใครที่ไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถเลือกปิดได้นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเลือกปรับของความสว่างหน้าจอได้ทั้งหมด5โหมดด้วยกันโหมดออฟเนี่ยก็จะเป็นแบบโหมดปกติแต่ในโหมดของ Day เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่มีความอมฟ้าแล้วก็สว่างขึ้นมาหน่อยเหมาะกับการอ่านเวลากลางวันโหมดไนท์เนี่ยนะคะจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยจะมีความอมส้มออกไปทางวอร์มโทนนิดนึงเพื่อถนอมสายตาในเวลากลางคืนค่ะและโหมดเบสเนี่ยนะคะก็จะเป็นโหมดที่เหมือนอยู่ตรงกลางระหว่าง Day กับ Night นั่นเองค่ะและโหมดสุดท้ายนะคะ Customize จะเป็นโหมดที่เราสามารถปรับได้ทั้งในเรื่องของความสว่างหน้าจอแล้วก็อุณหภูมิแสงค่ะซึ่งโหมดพวกนี้นะคะก็จะช่วยในการถนอมสายตาของเราในการอ่านหนังสือนั่นเองซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดตัวอีบุ๊กต่างๆมาเก็บไว้ในเครื่องได้เลยนะคะความจุที่เขามีมาให้เนี่ยจะอยู่ที่32 GB แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานจริงแล้วไม่พอก็สามารถใช้เป็นส่วนของ Micro SD card เพิ่มเติมได้ค่ะและด้วยความที่เขาเป็นระบบปฏิบัติการแบบ Android 11 ทำให้เขามีในส่วนของ Google Play Store ให้เราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมได้เหมือนกับในโทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตอื่นๆของเราเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปอ่านการ์ตูนยอดฮิตอย่างเว็บตูนหรือว่าจะเป็นแอปอ่านนิยายแชทอย่างจอยลดาหรือว่าจะเป็นแอปอ่านหนังสือยอดฮิตอย่างตัวเมพก็สามารถดาวน์โหลดขึ้นมาได้ตามใจชอบเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเทสการใช้งานแต่ละแอปพลิเคชันให้ดูกันนะคะอย่างแรกเลยในส่วนของเว็บตูนเนี่ยก็จะเห็นว่าพอมันมีเรื่องของโมชั่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความกระตุกอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าข้อดีคือเสียงแบ็กกราวด์มิวสิกนะคะจะยังคงแสดงผลอยู่เพราะว่าเขามีเรื่องของตัวลำโพงมาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะคะสรุปนะคะในเรื่องของการอ่านเว็บตูนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะคะมันจะค่อนข้างมีความน่ารำคาญนิดนึงในเรื่องของตัวโมชั่นที่ไม่สมูทสักเท่าไหร่ทีนี้นะคะเรามาลองดูในส่วนของแอปพลิเคชันจอยลดาหรือว่าแอปอ่านนิยายแชทกันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะจริงๆเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโมชั่นขึ้นมาอยู่นิดนึงแต่ว่าจะน้อยลงมานะคะด้วยความที่แอปพลิเคชันจอยเนี่ยจะเป็นการอ่านนิยายในรูปแบบของแชทเขาก็จะมีในเรื่องของแอนิเมชันเรียนแบบการใช้งานแชทจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีความสมูทลื่นเท่ากับในเวลาที่เราอ่านในโทรศัพท์แต่ว่าอยู่ในระดับที่อ่านแล้วก็ใช้งานได้ค่ะข้างหลังเนี่ยนะคะจะแอบเห็นเป็น Ghost Text เล็กๆน้อยๆแต่ส่วนตัวเนี่ยนุกมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานสักเท่าไหร่ที่นี่นะคะในส่วนของแอปพลิเคชันสำหรับอ่านอีบุ๊กยอดฮิตอย่างตัวเมพเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่นุกทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าทำงานได้ดีที่สุดค่ะด้วยความที่การแสดงผลของเขาเนี่ยจะเป็นแบบหน้าหนังสือที่มีแต่ตัวหนังสือเป็นหลักแต่เขายังมีฟังก์ชันในเรื่องของการสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบสีหน้ากระดาษนะคะให้เข้ากับสถานการณ์การอ่านของเราได้ถ้าเป็นโหมดกลางคืนเนี่ยตัวแบ็กกราวน์นะคะก็จะกลายเป็นสีดำพร้อมกับตัวหนังสือสีขาวช่วยเราอ่านได้แบบสบายตาแล้วก็ถนอมสายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะว่าตัวเมพเนี่ยก็รองรับการอ่านเมพภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบหรือว่าใครจะอ่านในเรื่องของการ์ตูนมังงะเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนหน้าเนี่ยก็อาจจะมีความช้าๆกว่าแบบที่มีแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวสักเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังสามารถทำงานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงตอบโจทย์การใช้งานกับเจ้าตัว e-reader มากที่สุดค่ะที่นี่นะคะเรามาพูดกันถึงในส่วนของ accessory กันนิดนึงค่ะเซตที่นุกซื้อมานะคะจะเป็นเซตแบบที่มาพร้อมกับตัวเคสด้วยนะคะอยู่ในเซตของเจ้าตัว Mi Book M7 เองเลยตัวเคสของเขาเนี่ยนะคะจะมาเป็นโทนสีฟ้าสบายตาเอาไว้ใส่ป้องกันรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการพกพาไปอ่านนอกสถานที่หรือว่าเวลาเก็บไว้ในกระเป๋าก็จะได้ไม่เกิดรอยขีดข่วนบนตัวเครื่องนะคะตัวเคสเนี่ยนะคะสามารถใส่ได้พอดีเครื่องแบบเป๊ะๆเลยที่สำคัญเนี่ยบริเวณ cover หรือว่าฝาครอบด้านหน้าสามารถพับเพื่อใช้งานแทนขาตั้งหรือว่า standee ได้ด้วยค่ะถ้ามองถึงการใช้งานยาวๆเนี่ยนุกก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นเซตแบบพร้อมเคสน่าจะคุ้มค่ากว่าค่ะเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับเจ้า Mi Book M7 ตัวนี้โดยรวมนะคะนุกก็มองว่าเป็นแกดเจ็ตตัวหนึ่งที่น่าจะถูกใจสายอ่านหลายๆคนค่ะด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะคะแค่เครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถใช้อ่านหนังสือได้เป็นร้อยๆเล่มแล้วเหมาะมากๆนะคะกับคนที่ต้องการใช้ในการเดินทางบ่อยๆนะคะอย่างเช่นพกไปอ่านบนเครื่องบินหรือการเดินทางที่ใช้เวลานานๆแทนที่เราจะพกหนังสือไปหลายเล่มเนี่ยก็พกเจ้าตัวนี้เครื่องเดียวน้ำหนักเบาๆก็อ่านได้ยาวๆแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจนุกจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย